วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เป็นไม้ติมนะครับผมจะนำมาทำชั้นแขวนติดผนังกันนะครับสิ่งประดิษฐ์จากง่ายๆวัสดุเหลือใช้นะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับผมเนี่ยครับวันนี้ชั้นแขวนติดผนังครับผมรูปบ้านครับผมวัสดุประกอบไปด้วยไม้ติมมี2ขนาดนะครับขนาดยาวนะครับผมแล้วก็ขนาดสั้นเป็นไม้ติมธรรมชาตินะครับผมแล้วก็เป็นกระดาษทรายกาวร้อนแล้วก็ตลับเมตรดินสอกันไก่นะครับกันไก่ไว้ตัด
วนเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะครับผมจะติดแท็กสินค้าไว้ใต้ล่างสินค้านะครับผมใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับตอนนี้คือสำคัญมากคือ Shopee เขาร่วมกับ YouTube นะครับผมให้สั่งผ่าน YouTube ขั้นต่ำ500 บาทนะครับลูกค้าจะได้คอยแคชแบ็ก25%สูงสุด 1,000 บาทนะครับผมเฉพาะออเดอร์ที่เกิดในช่วง21ถึงวันที่25ธันวาคม67นี้นะครับผมตะคอยแคชแบ็กจะถูกส่งกลับไปที่ Shopee Account นะครับผมของลูกค้าภายในเดือนธันวา67เนี่ยครับผมสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับผม